การชาแนลเนี่ยมาเลี้ยงหมาสายพันธุ์ใหม่เลี้ยงหมาไว้ในบ้านถ่ายรูปปั๊บมาเลี้ยงหมาสายพันธุ์ใหม่ปกติเขาเล่นมาบ้านเลยยิ่งปล่อยเข้ามาในบ้านอยู่กับแม่ก็เป็นแม่แหละถ่ายคลิปแม่ถ่ายคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเป็นคลิปสั้นๆ